ในหัวข้อที่4นี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ integration by substitution นะครับหรือก็คือเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรนั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราต้องการ integrate 5บวกด้วย1ส่วน x dx นะครับ integrate 5ได้ 5x นะครับ integrate 1ส่วน x ได้เป็น log ของ absolute x นะครับแล้วก็บวก4เจ้าตัวนี้สามารถ integrate ได้แล้วก็ตรงตามสูตรด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นิดนึงนะครับเปลี่ยน x ตรงนี้มองเป็นกล่อง1กล่องนะครับ integrate เทียบกับกล่องสี่เหลี่ยมนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าผมจะ integrate 5บวกกับ1ส่วนด้วยกล่องสี่เหลี่ยม d กล่องสี่เหลี่ยมนะครับดังนั้น output ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะออกมาในลักษณะเดียวกันนะครับซึ่งก็คือเป็น5คูณอยู่กับกล่องสี่เหลี่ยมบวกกับ log ของ absolute ของกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็บวกด้วย4นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า pattern เนี่ยมันก็เป็น pattern แบบเดียวกันเลยนะครับเพียงแค่ว่ากล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยมันมีหน้าตาแตกต่างไปจากเดิมนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมพยายามกระจายไอ้เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ออกมานะครับจากเรื่องของ differential นะฮะd ของ x กำลัง2บวก1เนี่ยมันจะเท่ากับ 2x บวก0 dx นะครับหรือก็คือเป็น 2x dx คำถามของเราก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันให้มาเป็นแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราควรมองอะไรเป็นกล่องนะครับเพื่อที่จะทำให้เราอินทิเกรตได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้เราควรที่จะทำยังไงเพื่อที่จะกลับไปสู่สเต็ปนี้ได้นะครับแล้วก็ได้คำตอบออกมาอันนี้เป็นคำถามในหัวข้ออันนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการอินทิเกรตโดยการแทนค่าตัวแปรนะครับสมมุติว่าเราต้องการอินทิเกรต f(x) dx นะครับอันดับแรกก็คือพยายามเลือกครับเลือกตัวแปรครับว่าจะให้อะไรเป็นตัวแปรดีนะครับซึ่งสิ่งที่ต้องคำนึงนะครับก็คือว่าถ้าเราเลือกกล่องที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับไอ้เจ้าตัวอินทิแกรนตรงนี้เนี่ยจะต้องดูง่ายขึ้นนะฮะสมมุติว่าเราเลือกกล่องมาแล้วเรียบร้อยนะครับสเต็ปที่2นะครับก็ทำการเปลี่ยนตัวแปรทั้งหมดจากของเดิมเนี่ยมันเป็นอินทิเกรตเทียบกับตัวแปร x ของใหม่จะต้องเป็นอินทิเกรตเทียบกับตัวแปร u นะครับเพราะว่าเราให้ไอ้เจ้ากล่องใบนั้นเท่ากับ u นะฮะทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยน dx ให้กลายเป็น du โดยที่du จะเท่ากับ u prime คูณอยู่กับ dx นะครับอันนี้ก็คือจากเรื่องของ differential เลยนะฮะก็ทำการแทนค่าลงไปนะครับเปลี่ยนทุกตรงที่เป็น x ให้กลายเป็นตัว u ให้หมดถ้าเราเลือกตัว u ได้เหมาะสมเราจะสามารถอินทิเกรตไอ้เจ้าตัวตรงนี้ออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับซึ่งถ้าเราอินทิเกรตตัวตรงนี้ออกมาได้นะครับเราจะได้ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของตัวแปร u เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้เจ้า u ตรงนี้นะครับแทนค่ากลับลงไปเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะกลับไปอยู่ในรูปของตัวแปร x อีกทีหนึ่งนะครับ